พลตำรวจโทพานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการสำนักงานปปส.เปิดเผยว่าทางการจีนได้แจ้งข้อมูลการจับกุมคนไทยที่ลักลอบขนยาเสพติดเข้าไปในประเทศจีนซึ่งในระหว่างการสอบสวนพบว่าผู้ต้องสงสัยมีการซื้อขายยาเสพติดผ่านช่องทางออนไลน์โดยการสืบสวนขยายผลจากข้อมูลที่ได้รับจากทางการจีนทำให้ตำรวจสามารถระบุตัวบุคคลหนึ่งที่เป็นผู้ซื้อขายยาเสพติดอย่างสม่ำเสมอต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขอหมายค้นและเข้าตรวจสอบบ้านของบุคคลดังกล่าวซึ่งพบของกลางเป็นยาไอซ์จำนวนมากถึงหลักกิโลกรัมรวมถึงยาเสพติดประเภทอื่นๆเช่นยาบ้าพิงโกสีทองเอ็กตาซีคีตามีนและ MDMA ระวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการเสพยาเจ้าของบ้านที่ถูกจับกุมคือแซคนักร้องนำวงดนตรีชื่อดัง IZAX ซึ่งเป็นวงที่เคยสร้างชื่อเสียงในยุค 2000 และมีเพลงฮิตที่ได้รับความนิยมอย่างดอกไม้กับหัวใจจากการสืบสวนเพิ่มเติมพบว่าแซคมีพฤติกรรมเสพยาเสพติดอย่างต่อเนื่องและยังมีการจำหน่ายยาเสพติดให้กับศิลปินและนักร้องคนอื่นๆในวงการบันเทิงซึ่งทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเขาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ค้ารายใหญ่ในวงการยาเสพติดในขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เริ่มขยายผลการสืบสวนไปยังบุคคลในวงการบันเทิงที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายยาเสพติดกับแซคและจะทำการสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อติดตามหาตัวผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดซึ่งคาดว่าจะมีการจับกุมและดำเนินคดีอย่างเต็มที่เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้เห็นถึงการใช้ช่องทางออนไลน์ในการซื้อขายยาเสพติดที่เพิ่มขึ้นในปัจจุบันและการที่บุคคลในวงการบันเทิงบางคนมีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักลอบเสพและค้ายาเสพติดนั้นเป็นสิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่จะต้องติดตามและดำเนินการอย่างจริงจังเพื่อไม่ให้ยาเสพติดกระจายไปยังเยาวชนและบุคคลในสังคมมากขึ้นตำรวจและสำนักงานปปส.ยืนยันว่าจะไม่ปล่อยให้การกระทำผิดในครั้งนี้หลุดพ้นจากการตรวจสอบและจะเร่งขยายผลเพื่อจับกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเพื่อปกป้องสังคมและรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนต่อไปขณะที่เพจอีจันรายงานเพิ่มเติมด้วยว่าขนลุกพูดแค่นี้งานนี้สะเทือนวงการบันเทิงปปส.แถลงจับยาบ้าเจอข้อมูลสั่งซื้อในไลน์มีศิลปินดาราไฮโซเป็น100คนมีเบอร์ที่อยู่ชัดเจนใครกันนัดหมอเอใจคนไข้อ่อนแรงตัวเหลืองต้องเข้าโรงพยาบาลทุก3 วันรู้วิธีสามีดูแลที่บ้านใครฟังก็เหลืออดต้องตำหนิตามการเปิดเผยจากดร.เจียงกวนดูแพทย์จากไต้หวันเล่าถึงเคสผู้ป่วยหญิงที่ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลซ้ำๆเพราะมีอาการก่อนแรงและทั้งตัวเหลืองเหมือนขมิ้นกระทั่งเมื่อสอบถามจึงได้ทราบว่าเป็นสามีเหตุมาจากสามีของเธอเองซึ่งเมื่อรู้ถึงสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำกับภรรยาของเขาทุกคนต่างรู้สึกทั้งสงสารและอยากกล่าวตำหนิแรงๆคู่สามีภรรยาคู่นี้มีอายุเกิน60 ปีและเรื่องที่แปลกคือภายในระยะเวลาเพียงแค่เดือนเดียวฝ่ายภรรยาต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลทุกๆ2-3 วันหรือนานที่สุดคือ1 สัปดาห์โดยทุกครั้งจะมีอาการอ่อนแอและทั้งตัวเหลืองเหมือนขมิ้นเมื่อสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้รู้ว่าครั้งแรกที่ถูกนำตัวเข้าโรงพยาบาลเกิดจากอาการตัวเหลืองน้ำตาลในเลือดต่ำไตทำงานผิดปกติและใกล้และอ่อนแรงที่ขาทั้ง2 ข้างหลังจากได้รับการดูแลจากทีมแพทย์อย่างทันท่วงทีอาการของเธอก็ดีขึ้นและได้รับอนุญาตให้กลับบ้านแต่ไม่นานนักเธอก็ต้องเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งและอาการยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นสิ่งนี้ทำให้คุณหมอรู้สึกไม่เข้าใจเพราะก่อนหน้านี้ได้ทำการรักษาและแนะนำการดูแลที่บ้านอย่างละเอียดรวมทั้งได้ให้คำแนะนำเรื่องการใช้ยาอย่างชัดเจนไปแล้วว่าด้วยแต่ยังไม่ทันถึงเวลาที่นัดตรวจซ้ำผู้ป่วยกลับต้องเข้าห้องฉุกเฉินอีกครั้งกระทั่งเมื่อได้รู้ถึงกระบวนการดูแลที่บ้านจากสามีทุกคนจึงรู้สึกทั้งสงสารและตำหนิแท้จริงแล้วผู้ชายคนนี้ไม่เพียงแต่ทำเหมือนสูญเสียการได้ยินและความจำเสื่อมโดยไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำจากแพทย์เท่านั้นแต่ยังค่อนข้างดื้อรั้นเอามากๆแม้โรงพยาบาลจะย้ำเรื่องการรับประทานอาหารและการใช้ยาอย่างละเอียดแต่เขากลับปรับเปลี่ยนตามที่ตัวเองคิดว่าเป็นวิธีที่ดีกว่าแถมยังให้ภรรยากินยาซ้ำๆเป็นจำนวนมากเพราะตนเองมักลืมบ่อยๆและคิดว่าอาการจะหายเร็วขึ้นถ้ากินยามากขึ้นส่วนเรื่องการบำรุงอาหารให้ภรรยาของเขาก็สุดโต่งมากเกินไปอีกเช่นกันและไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ในเรื่องอาหารที่ต้องจำกัดผลที่ตามมาคือภรรยามีอาการอ่อนแออย่างต่อเนื่องและอาการของโรคก็ทวีความรุนแรงขึ้นทำให้หลังจากออกจากโรงพยาบาลไม่กี่วันเธอก็ต้องกลับเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งเกิดเป็นวงจรเข้ารักษาตัวใหม่ที่ซ้ำๆวงเวียนอยู่อย่างนั้นเมื่อพูดถึงอาการตัวเหลืองเหมือนขมิ้นของภรรยาคุณหมอเจียงกล่าวว่าเป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพหลายประการโดยที่พบมากที่สุดคือโรคตับและการอุดตันของท่อน้ำดีโดยเมื่อมีการบาดเจ็บที่ตับความสามารถในการเผาผลาญบิลิรูบินสารสีเหลืองในน้ำดีจะลดลงส่งผลให้สะสมในเลือดและทำให้ผิวหนังเปลี่ยนเป็นสีเหลืองในกรณีนี้ภรรยาของเขามีปัญหาการทำงานของตับและไตอย่างรุนแรงจากการใช้ยาไม่ถูกวิธีจนกระทั่งได้รับการตรวจพบอาการได้ลุกลามจนกลายเป็นภาวะตับวายซึ่งอาจจะต้องฟอกไตในอนาคตท้ายที่สุดแล้วคุณหมอยังเปิดเผยด้วยว่าหลังจากที่ฝ่ายสามีรับรู้ถึงอาการของภรรยาเขาก็แสดงสีหน้าผิดหวังแต่ยังคงยืนยันว่าวิธีการของตนเองนั้นไม่ผิด
เมื่อเห็นเช่นนั้นลูกๆจึงต้องช่วยกันรับหน้าที่ไปดูแลแม่แทนเด็กหญิงวัย3 ขวบกลัวเข้าห้องน้ำชอบกลั้นปัสสาวะแม่ตกใจแทบช็อกได้รู้ความจริงในวันหนึ่งที่ช่วยถอดกางเกงเว็บไซต์สอหอได้แชร์เรื่องราวของคุณแม่ชาวจีนรายหนึ่งซึ่งลูกสาววัย3 ขวบของเธอกลัวการเข้าโรงน้ำและชอบกลั้นปัสสาวะจนกระทั่งทนไม่ไหวจนกระทั่งวันหนึ่งที่เธอช่วยลูกถอดกางเกงจึงได้พบความจริงสุดช็อกที่แท้สาเหตุที่ลูกกลัวการเข้าห้องน้ำมีสาเหตุมาจากที่โรงเรียนเกิดอะไรขึ้นกับเด็กหญิงคนนี้คุณฟ่งวัย32 ปีจากประเทศจีนได้โพสต์เล่าลงบนโซเชียลว่าฉันเป็นแม่ธรรมดาคนหนึ่งที่พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดสำหรับลูกแต่บางครั้งก็มีเรื่องที่เกิดขึ้นที่ไม่ว่าเตรียมตัวมากแค่ไหนก็ไม่สามารถคาดเดาได้ลูกสาวของฉันเป็นเด็กหญิงวัย3 ขวบที่น่ารักและไร้เดียงสาเธอมักจะมีความสุขทุกครั้งที่กลับจากโรงเรียนแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเธอกลับเปลี่ยนไปทุกครั้งที่ฉันถามถึงวันในโรงเรียนเธอจะยิ้มแย่ๆหรือหลบเลี่ยงไม่อยากพูดถึงฉันไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าเธออาจจะเหนื่อยหรือแค่ไม่อยากเล่าแต่แล้วฉันเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติลูกสาวของฉันกลัวเข้าห้องน้ำทุกครั้งที่ฉันเตือนให้ไปห้องน้ำเธอจะรีบตอบว่าหนูไม่อยากไปทั้งที่ฉันรู้ว่าเธอกำลังพยายามกลั้นปัสสาวะเอาไว้ตอนแรกฉันคิดว่าเธออาจจะท้องผูกหรือแค่ไม่ชอบห้องน้ำที่โรงเรียนแต่ทุกอย่างกลับแย่ลงเรื่อยๆเธอเริ่มกลั้นปัสสาวะหลายชั่วโมงบางครั้งทั้งวันก็ไม่ไปห้องน้ำเมื่อเธอไม่สามารถทนได้อีกต่อไปเธอจะตกอยู่ในสภาพตกใจร่างกายเกร็งและน้ำตาไหลพรากแต่ยังคงไม่ยอมเข้าไปในห้องน้ำในฐานะแม่ฉันไม่สามารถปล่อยให้เป็นเช่นนี้ได้คืนหนึ่งฉันพยายามปลอบลูกแม่จะช่วยหนูเองแม่จะอยู่ข้างๆหนูลูกสาวของฉันเงียบแล้วกัดริมฝีปากด้วยความลังเลก่อนจะพยักหน้าอย่างยากเย็นฉันค่อยๆถอดกางเกงให้ลูกเหมือนทุกวันแต่ในขณะนั้นฉันตกใจสุดขีดบนผิวของลูกมีรอยช้ำและรอยขีดข่วนเล็กๆที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนมันชัดเจนว่าเกิดอะไรบางอย่างกับลูกที่ฉันไม่เคยรู้ในขณะนั้นลูกสาวของฉันก็ร้องเสียงดังน้ำตาไหลพรากและหดตัวสั่นเหมือนใบไม้ในลมแรงหัวใจของฉันเหมือนจะหลุดออกจากอกฉันอบลูกไว้ในอ้อมแขนพยายามปลอบใจแต่ลูกก็ยังคงร้องไห้ไม่หยุดฉันพยายามสงบสติอารมณ์แม้ในใจจะเต็มไปด้วยความวิตกกังวลและความสับสนทำไมลูกถึงมีปฏิกิริยาทางนั้นเกิดอะไรขึ้นกับลูกฉันไม่อยากคิดต่อไปแต่ความรู้สึกไม่สบายใจในใจทำให้ฉันแทบหายใจไม่ออกหลังจากพยายามปลอบลูกสักพักลูกก็ค่อยๆหยุดร้องไห้แต่ดวงตาของเธอยังคงเต็มไปด้วยความหวาดกลัวฉันจึงลดเสียงลงถามว่าลูกสามารถบอกแม่ได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นตอนแรกลูกสายหัวแต่แล้วด้วยเสียงที่สั่นเครือเธอก็เริ่มพูดออกมาเป็นประโยคสั้นๆถึงแม้ลูกจะยังเล็กแต่คำพูดที่เรียบง่ายเหล่านั้นก็ทำให้ฉันเข้าใจว่าเธอได้เผชิญกับสิ่งที่น่ากลัวอะไรบางอย่างลูกเล่าถึงครูคนหนึ่งที่โรงเรียนเรื่องการเข้าห้องน้ำและความรู้สึกกลัวลูกเล่าว่าเมื่อก่อนเธอเคยทำพลาดและปัสสาวะเลอะกางเกงทำให้ครูคนหนึ่งรู้สึกไม่พอใจจากนั้นครูก็เริ่มบังคับให้ลูกเข้าห้องน้ำตามเวลาที่ครูกำหนดแม้ลูกจะไม่อยากไปหากลูกต่อต้านครูก็จะดุและตะโกนเสียงดังจนลูกตกใจมีครั้งหนึ่งที่ลูกร้องให้ครูยังขู่จะลงโทษหนักกว่าถ้าลูกไปบอกใครสิ่งที่ลูกเล่ามันเหมือนมีดที่บาดลึกลงในใจฉันอบลูกไว้แน่นพยายามเก็บอารมณ์เพื่อไม่ให้ลูกเห็นว่าฉันกำลังสั่นกลัวสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือทำให้ลูกรู้สึกปลอดภัยฉันรู้ดีว่าลูกยังเล็กเกินไปที่จะอธิบายทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแต่การตอบสนองของลูกก็แสดงให้เห็นทุกอย่างแล้วการเป็นแม่คือการเดินทางที่ยาวนานและบางครั้งก็มีช่วงเวลาที่ทำให้ฉันตระหนักว่าบางครั้งความรักไม่ใช่แค่การกอดหรือปลอบโยนแต่คือความแข็งแกร่งที่จะปกป้องลูกให้ถึงที่สุดฉันไม่รู้อนาคตจะเป็นอย่างไรแต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันรู้แน่ๆฉันจะไม่ปล่อยให้ลูกต้องเผชิญกับความกลัวนี้เพียงลำพังฉันจะเป็นกำแพงที่มั่นคงที่สุดให้ลูกได้พิงเสมอเช้าวันถัดมาฉันไปโรงเรียนพร้อมกับลูกโดยมีใจที่เต็มไปด้วยความกังวลฉันขอพบครูประจำชั้นและผู้บริหารโรงเรียนเพื่อทำความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ตอนแรกครูคนดังกล่าวปฏิเสธความรับผิดชอบโดยบอกว่าเธอแค่ต้องการให้ลูกมีระเบียบวินัยแต่เมื่อฉันยืนกรานที่จะหาคำตอบผู้ปกครองคนอื่นๆก็เริ่มออกมาพูดถึงพฤติกรรมผิดปกติที่เกิดขึ้นกับลูกของพวกเขาหลังจากการอภิปรายหลายครั้งโรงเรียนจึงเริ่มดำเนินการสืบสวนอย่างจริงจังไม่กี่วันต่อมาฉันได้รับการแจ้งว่าครูคนนั้นถูกสั่งพักงานเพื่อให้การสืบสวนดำเนินต่อไปโรงเรียนยังยืนยันว่าจะเข้มงวดกับขั้นตอนการดูแลและเฝ้าระวังมากขึ้นเพื่อให้มั่นใจว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นกับเด็กคนอื่นอีกแม้ว่าหัวใจของฉันจะยังหนักอึ้งแต่อย่างน้อยฉันก็รู้ว่าได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องลูกสาวของฉันต้องการเวลาในการลืมความกลัวและฉันก็ต้องใช้เวลาในการเรียกความเชื่อมั่นกลับมาในสถานที่ที่เคยคิดว่าเป็นที่ปลอดภัยสำหรับลูกแต่ฉันเชื่อว่าตราบใดที่มีแม่อยู่ข้างๆลูกจะค่อยๆกลับมามีความไร้เดียงสาเหมือนเดิมขนลุกภาพรอยน้ำซึมที่มุมบ้านคนแห่มุงถ่ายภาพชวนตัวสั่นชาวเน็ตเห็นยังกลัวแนะควรทาสีทับทันทีหลังจากการใช้สร้างบ้านมานานๆผนังก็อาจจะถูกน้ำซึมจนทำให้สีลอกหลุดหรือเปลี่ยนสีไปรวมถึงมีราขึ้นนอนเต็มไปหมดซึ่งเป็นปัญหาที่ผู้อยู่อาศัยหลายคนต้องเผชิญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างไรก็ตามเมื่อเร็วๆนี้มีการแชร์พรอยน้ำซ้ำที่ปรากฏบนผนังบ้านหลังหนึ่งที่ทำให้หลายคนรู้สึกขนลุกขนชันภาพดังกล่าวที่ถูกแชร์ออกมานั้นมีกลุ่มคนที่ยืนมองและถ่ายรูปผนังงอบ้านถูกน้
ซึมจนทำให้เกิดรอยเปื้อนขนาดใหญ่ดูเผินๆอาจคล้ายกับบ้านกรีนอื่นๆแต่สาเหตุที่ได้รับความสนใจจากผู้คนจำนวนมากเนื่องจากเมื่อขยายภาพไปยังจุดที่น้ำซึมก็ทำเอาหลายคนก็ขนลุกไปตามๆกันเพราะคิดว่าเหมือนภาพของคนสองคนที่กำลังกอดกันอย่างอบอุ่นโดยใบหน้ามีตาจมูกปากครบถ้วนส่วนอีกคนกำลังโน้มหน้าและพิงศีรษะอย่างรักใคร่แม้ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเหตุการณ์นี้ถูกถ่ายที่ไหนแต่หลังจากที่ภาพกลายเป็นกระแสบนโซเชียลมีเดียก็ทำให้หลายคนตกใจและพูดถึงกันอย่างมากมายด้วยความทึ่งความพิเศษที่เกิดขึ้นอย่างบังเอิญสุดๆพร้อมอมทั้งบอกตรงๆว่าเห็นภาพนี้แล้วขนลุกไปตามๆกันโดยคอมเมนต์ส่วนหนึ่งระบุว่าถ้าดูผนังนี้ตอนกลางคืนคงวิ่งหนีไปแล้วแหละมันดูเหมือนสองคนกำลังนั่งมองอยู่นะหรือว่าเป็นเพราะฉันที่ตกใจเลยเห็นแบบนั้นถ้าบ้านฉันเป็นแบบนี้ก็จะลอกสีแล้วทำใหม่เลยมันทั้งทำให้บ้านดูดีขึ้นและไม่ทำให้กลัวด้วยตอนกลางคืนเดินผ่านแล้วมองที่ผนังจะคิดว่าใครกำลังนั่งมองเราอยู่มันคงรู้สึกเย็นสันหลังว่าแค่คิดก็ขนลุกแล้วเสียใจทั้งชีวิตเด็กชายวัย2 ขวบตาบอดติดเชื้อเพราะถูกญาติจูบบทเรียนราคาแพงของพ่อแม่เนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันของทารกและเด็กเล็กยังพัฒนาไม่เต็มที่พวกเขาจึงติดเชื้อแบคทีเรียและไวรัสได้ง่ายซึ่งอาจทำให้เกิดอาการป่วยตั้งแต่เป็นหวัดธรรมดาไปจนถึงภาวะร้ายแรงเช่นผิวหนังติดเชื้อทั่วร่างกายหรือแม้แต่เสียชีวิตตัวอย่างเช่นในประเทศอังกฤษเด็กชายวัย2 ขวบรายหนึ่งติดเชื้อไวรัสเซิร์มจากการถูกญาติหรือคนรู้จักจูบส่งผลให้เขาสูญเสียการมองเห็นที่ตาซ้ายตามรายงานจากสื่อต่างประเทศเด็กชายคนนี้ชื่อฮวนไซมันวอนแซมนแม่ของเขาสังเกตเห็นว่าตาซ้ายของลูกบวมและมีน้ำตาไหลตลอดเวลาตอนแรกคิดว่าเป็นอาการแพ้หรือการติดเชื้อธรรมดาแต่เมื่อนำไปตรวจที่โรงพยาบาลแพทย์พบว่ากระจกตาของฮวนมีรอยทะลุขนาด 4 มิลลิเมตรแม้จะเข้ารับการผ่าตัดและรักษาด้วยยาต้านไวรัสหลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถกู้คืนการมองเห็นได้ทำให้เขาต้องสูญเสียการมองเห็นข้างซ้ายถาวรฉันใจสลายไม่คิดเลยว่าแค่จูบเดียวจะทำให้เกิดเรื่องเลวร้ายขนาดนี้แม่ของฮวนกล่าวพร้อมอธิบายว่าลูกชายของเธอร้องให้ไม่หยุดดวงตาบวมแดงและมองเห็นไม่ชัดราวกับมีสิ่งแปลกปลอมขวางอยู่แพทย์สันนิษฐานว่าฮวนน่าจะติดเชื้อไวรัสเริม HSV จากการถูกญาติหรือคนรู้จักจูบที่แก้มหรือหน้าผากและไวรัสดังกล่าวอาจแพร่เข้าสู่ดวงตาผ่านการสัมผัสทำให้เกิดการติดเชื้อที่กระจกตาและนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนรุนแรงผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ระบุว่าไวรัสเริม HSVสามารถแพร่กระจายผ่านการสัมผัสโดยตรงโดยในผู้ใหญ่มักแสดงอาการเป็นแผลผุพองที่ริมฝีปากแต่สำหรับทารกและเด็กเล็กที่มีระบบภูมิคุ้มกันยังไม่แข็งแรงดีการติดเชื้อเชสวีอาจทำให้เกิดภาวะสมองอักเสบร้ายแรงหรือสูญเสียการมองเห็นถาวรแม้ว่าไวรัสเริมจะเป็นโรคที่พบได้ทั่วไปในผู้ใหญ่แต่สำหรับทารกถือเป็นความเสี่ยงที่ร้ายแรงมากผู้ปกครองควรป้องกันโดยหลีกเลี่ยงไม่ให้ผู้ที่มีแผลเริมที่ริมฝีปากหรือมีอาการต้องสงสัยสัมผัสกับเด็กเล็กรวมถึงหมั่นล้างมือเป็นประจำเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อขณะนี้ตาขวาของฮวนยังคงเป็นปกติแต่พ่อแม่ของเขากังวลว่าไวรัสอาจกลับมาติดเชื้ออีกครั้งจึงปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดแม่ของฮวนยังใช้โซเชียลมีเดียเตือนพ่อแม่คนอื่นๆว่าอย่าให้ใครก็ตามจูบลูกของคุณโดยเฉพาะทารกแรกเกิด HSV อาจทำให้เกิดอันตรายร้ายแรงและไม่สามารถแก้ไขได้